ชีวิตของวงค็อกเทลเองก็ยากไม่ต่างกันผมจะเล่าให้ฟังค็อกเทลเราคิดว่าค็อกเทลเป็นวงที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญผมว่าแม้กระทั่งตัวผมเองก็ไม่ได้คิดว่าจะเล่นดนตรีมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนบ่ายวันหนึ่งซึ่งเราต้องเรียนวิชาพุทธศาสนาที่โรงเรียนเป็นวิชาที่เรียนรวมกันในหอประชุมพอทุกคนนั่งลงเสร็จหมดปุ๊บมีอาจารย์เข้ามาแจ้งบอกว่าวันนี้เราจะไม่เรียนพุทธศาสนากันเราจะมีโปรแกรมพิเศษจากนักเรียนกลุ่มหนึ่งแล้วไฟก็ดับไฟดับเสร็จปุ๊บเวทีก็เปิดม่านออกมามีวงดนตรีขึ้นมาเล่นมันดูเท่มากๆครับเรารู้สึกว่าโอ้โหเล่นดนตรีเจ๋งเหมือนกันนะเราก็มีเพลงที่เราเขียนเหมือนกันนะก็เลยไปชวนเพื่อนนี่แหละเรียนจบหมอเรามาทำวงดนตรีแล้วก็มาทำแผ่นขายกันไหมตอนนั้นมันอินดี้บูมด้วยครับปี45มันมีทุกอย่างมันโหมมาให้เรารู้สึกว่าความสนใจเรากำลังแปรไปสู่ดนตรีมันเหมือนกับว่าเรื่องแบบนี้มันเข้ามาทุกวันเข้ามากระตุ้นโสตประสาททุกวันให้รู้สึกว่าแบบเว้ยเราอยากเล่นดนตรีแล้วก็แค่นั้นเองตั้งชื่อว่าค็อกเทลก็เพราะว่ามันเป็นการรวมกันของคนจำนวนมากที่ต่างกันต่างที่มาต่างสายต่างห้องเรียนก็เลยเอาชื่อมาจากบทเรียนภาษาอังกฤษวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียนที่เป็นอาร์ติเคิลชื่อว่า Origin of Cocktail มีคนหันไปเห็นพอดีแล้วบอกชื่อนี้ก็ดีณวันนั้นมันไม่ใช่ค็อกเทลที่คุณรู้จักต่างคนต่างกันออกไปแต่ทุกคนคิดเหมือนกันว่าอยากเล่นดนตรีด้วยกันแต่อย่างว่ามันไม่ได้เป็นการเริ่มต้นเล่นดนตรีแบบตั้งใจจะเล่นเป็นอาชีพพอทุกคนไปถึงมหาวิทยาลัยต่างคนก็ต่างไปต่างมีชีวิตเป็นของตัวเองผมเองอยากเล่นดนตรีต่อนั่นก็จะมีการเปลี่ยนผัดเปลี่ยนของสมาชิกหมุนไปตามวาระต่างๆจนในที่สุดมาเป็นสมาชิกปัจจุบันอย่างที่คุณเห็นชาวคนแรกเลยที่มาอยู่กับเราเมื่อ12 ปี 13 ปีที่แล้วชาวเป็นคนเงียบๆแต่ชาวเป็นคนจริงใจชาวเป็นคนคิดไม่เยอะในบางเรื่องแล้วก็คิดเยอะมากในเรื่องที่คนอื่นคิดไม่ถึงแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยลืมเลยคือครั้งหนึ่งในช่วงเวลาที่เราเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆผมเคยมีโอกาสที่ไปเล่นดนตรีที่หนึ่งแล้วมีเรื่องมีราวตามภาษาวัยรุ่นนะครับมีเรื่องมีราวแล้วมีคนชักมีดเดินเข้ามาหาผมก็ไม่เคยมีคนชักมีดเดินเข้ามาหามาก่อนสิ่งที่ผมไม่เคยลืมเลยคือชาวลุกขึ้นยืนแล้วชาวก็ขึ้นมาขวางบอกผมจะแทงเพื่อนกูแทงกูก่อนเมื่อเราเข้าสู่โลกของดนตรีเราทั้งคู่ไม่ใช่คนเก่งเลิศในสิ่งที่เราทำเราก็เลยพยายามสร้างอาณาเขตของเราสองคนขึ้นมารสนิยมบางอย่างของเราสองคนที่เอาไว้ชดเชยความไม่เก่งตรงนั้นไว้ทำให้เหมือนกับว่าเราอาจจะเล่นตามเขาไม่ได้แต่ที่แน่ๆไอ้สิ่งที่เราทำมันต้องเป็นสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้เหมือนกันและไอ้แนวคิดแบบนี้ของผมกับชาวซิงค์กันอยู่ตลอดเวลาทำงานด้วยกันเหมือนเป็นส่วนที่เสริมกันเขาเติมในสิ่งที่ผมขาดแล้วผมก็จะเติมในสิ่งที่เขาขาดฟิลิปเป็นรุ่นน้องของผมมาก่อนเรารู้จักกันจากการทำโปรเจกต์ทางดนตรีตั้งแต่ฟิลิปอยู่มันม.5 จนวันหนึ่งเราต้องเปลี่ยนมือกลองอีกครั้งหนึ่งอะไรไม่รู้ดลใจให้นึกถึงฟิลิปก็ให้คนโทรไปตามเรื่องเจ๋งคือเขาเล่าว่าแบบเหมือนเขาอยู่ในรถนะครับกำลังอกหักใหม่ๆขับรถไปหัวหินคนเดียวแล้วก็เปิดวิทยุแล้วเพลงที่วิทยุเล่นอยู่คือเพลงค็อกเทลเขาเล่าให้ฟังว่าเขาคิดในใจอยู่เลยว่าแบบเสียงแม่งคุ้นจังวะแล้วก็มีคนโทรไปหาแล้วก็ชวนให้มาอยู่ค็อกเทลชีวิตมันอะไรมันจะบังเอิญได้ขนาดนั้นเราจำแม่นมากเราออดิชั่นมือกลองไปเรื่อยๆแต่ว่าวันวินาทีที่เขาเดินเข้ามาในห้องแล้วเขานั่งหลังกลองเขาฟาดกลองลงไปชุดหนึ่งผมกับเพื่อนร่วมวงที่เหลือแบบสบตากันแอบสบตากันนะเรารู้แล้วบางทีเวลาแบบกงล้อของชะตากรรมมันหมุนไปทุกอย่างมันลงล็อกเราได้กระดูกสันหลังที่ดีที่สุดแล้วแล้วมันไม่ได้เหมาะสมแค่ฝีมือมันเหมาะสมยังบุคลิกภาพอุปนิสัย
วันนี้ครับผมเพิ่งตื่นนะครับสำหรับปาร์คอะการมีอยู่ของปาร์คมันทำให้มันเหมือนกาวอะสิ่งสำคัญคือเขาทำให้คนอีก3คนเนี่ย bring out the best อะออกมาได้อ๋อผมไม่พูดเยอะครับเจ็บคอ มันทำให้คนทั้งหมดกลายเป็นคนที่รวมกันแล้วเก่งที่สุดอะสามารถอยู่รวมกันได้โดยไม่กระทบกระทั่งกันจุดโทษไม่มีโทษไม่มีคอยเบรกคอยลูบคอยประสานงานน้องเป็นคนน่ารักเป็นคนที่เราไว้แกล้งเป็นคนที่ทำให้เรายิ้มชีวิตการทำงานที่ทำซ้ำเล่นซ้ำๆทัวร์ซ้ำๆอย่างเงี้ยรอยยิ้มสำคัญมากตื่นยังพี่ดูตาด้วย ตื่นแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เราจะไปประเทศลาวกันต่อนะครับครับสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการพวกเราค็อกเทลสวัสดีเวียงจันทร์ครับพูดถึงตอนทัวร์คอนเสิร์ตแรกๆโอ้เอาจริงๆไม่ค่อยอยากพูดถึงเท่าไหร่ครับมันมีเรื่องผิดพลาดเต็มไปหมดเลยอย่างว่ามันเป็นวงดนตรีที่ไม่ได้ตั้งใจมาแต่แรกว่านี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเรามาอยู่ที่ Genie Records ด้วยความบังเอิญปรากฏว่าพอมันมีเพลงที่คนอยากดูคนอยากฟังเราก็เลยออกไปเล่นทั้งที่ผมว่าเราไม่พร้อมขนาดนั้นนะคือบังเอิญมีคลิปหนึ่งที่เคยไปเล่นไว้แล้วผมก็ไปเปิดดูฟังแล้วก็แบบเล่นอย่างห่วยเลยอ่ะมันห่วยขนาดนี้เลยเหรอวะไปดูคอมเมนต์หน่อยสิโหคอมเมนต์ขนลุกเหมือนกันนะเขาก็ด่าไม่ไว้หน้าเหมือนกันแต่ก็สมควรแล้วที่เขาจะด่าครับเราโทษเขาไม่ได้ครับเขามีสิทธิ์จะรู้สึกผมจะบอกกับคนในวงว่าแบบเวลาเราไปอ่านเจออะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็เหมือนกับเสียใจอ่ะหรือรู้สึกหวั่นไหวรู้สึกว่ามันทำให้อารมณ์ของเราไม่เสถียรแล้วครับให้คิดซะว่าจริงๆเราจะไปรู้สึกแย่กับมันไปทำไมวะคือคำด่าเนี่ยมันอยู่มา4 ปีแล้วเอาจริงๆผมคงไม่ได้เสียใจเพราะว่าถูกด่าแต่วันนี้อาจจะเสียใจเพราะรู้ว่าถูกด่าเพราะงั้นมันเป็นเรื่องในใจเราแล้วมันต้องผ่านไปให้ได้เราคงไม่สามารถให้อดีตมาฉุดรั้งการเดินไปข้างหน้าของเราได้อีกต่อไปเหมือนอดีตทุกเรื่องครับไม่ว่ามันจะเลวร้ายสักเท่าไหร่เราก็ต้องเดินผมมีหน้าที่ต้องเดินต่อไปแล้วก็ยอมรับในอดีตที่ผ่านมาให้ได้เท่านั้นเองมันมีหลายเรื่องที่เราต้องยอมรับว่าในการที่วงดนตรีวงหนึ่งจะเดินหน้าไปมันก็มีหลายเรื่องที่ต้องแลกช่วงที่เราเป็นวงอินดี้แล้วเทิร์นมาเป็นวงค่ายแล้วมันมีเพลงที่โชคดีได้รับความนิยมมากเป็นพิเศษอย่างคุกเข่าอย่างเงี้ยจากเราจะไม่เคยมีเพลงที่ฮิตประมาณเนี้ยแล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มีเพลงที่มันฮิตแบบเนี้ยแล้วคนทุกคนที่มาในสถานบันเทิงเขาก็มีความตั้งใจจะมาดูเพลงที่เขารู้จักเขาไม่ผิดอะไรมันธรรมดาครับเวลาเรามาดูดนตรีก็อยากจะมาฟังเพลงที่เรารู้จักอยากมีส่วนร่วมสิ่งที่เล่นบนเวทีแล้วพอเราเล่นเซตลิสต์ที่มันเป็นอินดี้หมดหรืออินดี้เยอะเพลงตัวเองเยอะก็เริ่มมีคนโห่เคยมีคนปาขวดขึ้นมาบนเวทีบอกว่าเล่นอะไรไม่รู้จักเจ้าของร้านเดินมาพูดว่าแบบอย่างนี้คราวหน้าไม่จ้างแล้วนะเล่นมาถึงวันสุดท้ายนะครับ5 วันผ่านไปมันก็มีอะไรแตกต่างแต่ละวันเรามาโชว์เราจะเริ่มเห็นว่ามันมีบางวันที่ดีคนดูเต็มที่คนดูสนุกแต่มันก็มีวันในขณะเดียวกันบางวันที่เรารู้สึกว่าต้องใช้ความพยายามมากๆเลยที่จะให้คนสนใจแต่ว่ามันก็จะสะท้อนกลับมาให้คิดทุกครั้งว่าแบบตอนเราเริ่มต้นเล่นมันก็อย่างนี้ไม่ใช่เหรอเราก็พยายามจะเล่นเต็มที่เหมือนเดิมเอาเป็นเอาตายเท่าเดิมเพื่อจะให้วันนั้นออกมาดีที่สุดเราเผชิญสถานการณ์ที่แบบว่าต้องต่อสู้ระหว่างกลุ่ม subculture ที่มีกลุ่มย่อยกับกลุ่มใหญ่ถ้าเอาใจอันใดหนึ่งมากเกินไปเราก็จะเสียอีกส่วนหนึ่งคือผมเป็นอาร์ติสต์ใช่เราเป็นศิลปินแต่ณบนเวทีเรามองว่าเราเป็นเอนเตอร์เทนเนอร์ด้วยเราจำเป็นต้องให้ความบันเทิงกับคนในสัดส่วนที่เหมาะสมเขามีจำนวนน้อยเราก็ต้องจัดให้เขาส่วนหนึ่งแต่คนส่วนใหญ่ก็ต้องได้ในส่วนหนึ่งของตัวเองเช่นเดียวกันเพราะงั้นมันจะมีคนที่เสียออกไปไม่ว่าเวทีไหนก็ต้องมีเรื่องที่เราต้องเสียแลกกับภาพรวมที่เราต้องรักษามันเจ็บปวดเหมือนกันนะมันต้องทนผ่านช่วงเวลาบางช่วงมันก็ต้องยอมเสียสละระหว่างทางไปบ้างแต่ในขณะที่เสียสละมันก็มีอย่างที่ว่ามีคน
บอกว่าเราเสียตัวตนบ้างทิ้งความเป็นตัวเองบ้างวงอื่นยังทำได้เลยบ้านเรามันเล่นดนตรีในสถานบันเทิงไม่ได้เล่นในไลฟ์เฮาส์มันไม่ได้เหมือนอเมริกาหรือแบบญี่ปุ่นที่เขาเล่นในไลฟ์เฮาส์ที่คือเป็นสถานที่ที่ purpose คือตั้งขึ้นมาเพื่อไปดูคอนเสิร์ตแต่เราเล่นเพื่อสถานบันเทิงเพราะงั้นคนที่มามันหลากหลายมากมาดื่มมากับเพื่อนมาอยู่แล้วบังเอิญมาแล้วมีวงเล่นพอดีมาเล่นแล้วคนไม่ได้ดูเขาหันหลังเขาก็ยังดื่มกันไปตามปกติเขาไม่ได้ตั้งใจในช่วงเริ่มต้นของทัวร์มันมักจะเผชิญกับสิ่งนี้อยู่เสมอมันก็มีเพื่อนบางคนแหละบ่นว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาถึงไม่ตั้งใจดูดนตรีแต่ผมอยากให้เราคิดอย่างนี้ซะมากกว่าว่าเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้แต่เราต้องปรับตัวเราจะทำยังไงกับสถานการณ์ตรงหน้าให้มันดีที่สุดอ่ะให้มันได้มากที่สุดมากกว่าไปโทษปี่โทษกลองโทษโลกโทษสังคมโทษวัฒนธรรมโทษอะไรก็ไม่รู้ซึ่งเราไม่ได้มีความสามารถจะไปปรับมันด้วยตัวเราเองได้ทันทีอ่ะแต่เราพยายามจะปรับตัวเราเพื่อดึงคนเข้ามาหาเราให้ได้ถ้าเรานั่งโทษในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ไปเรื่อยๆผมว่ามันชิบหายหมดอ่ะไม่ใช่อะไรชิบหายคือเนี่ยmental เราจะ break down ซะก่อนมันใช้เวลานานเหมือนกันกว่าค็อกเทลจะเป็นค็อกเทลทุกวันนี้ครับครับก็ผมชื่อถ่ายแล้วโหปันธพลประสานนาฏกิจนะครับชื่อเล่นชื่อโอมตำแหน่งร้องนำครับผมเล่นดนตรีวงค็อกเทลครับผมก็จะมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของความบังเอิญวันนั้นพี่โอมโทรมาหาผมจำได้เลยว่าเนี่ยพี่โอมโทรมาบอกว่าเนี่ยวงได้เข้ามาอยู่ที่จีนี่แล้วนะผมบอกโอ้โหเฮ้ยสุดยอดเลยได้คุยกันสักพักผ่านไป2 อาทิตย์เราก็เซ็นสัญญาเข้าจีนี่เลยจังหวะหนึ่งเราจะได้มันก็คือได้เลยทำไมเราพยายามมาตลอดเราไม่เคยได้แต่พอมันมีความบังเอิญอย่างนี้ด้วยโอกาสมันมาถึงเราก็ได้แล้วก็คือคงเป็นเรื่องของโชคชะตาจริงๆครับในเรื่องที่แม่งพูดยากอ่ะเราจะไปรู้ได้ยังไงเราไม่รู้เลยว่าแบบจริงๆไอ้ที่เราเลือกอ่ะโดนกำหนดให้เลือกหรือเปล่าเราไม่รู้เลยว่ามันมีพลังที่ใหญ่กว่าสร้างรางให้เราเดินตามนั้นเราเข้าใจว่าเรามีฟรีวิลแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เลือกด้วยตัวเองไหมเห็นนะครับสภาพใดห้อยนะฮะทำให้เราติดอยู่ที่นี่มาประมาณ2 ชั่วโมงแล้วครับมันมีคนกำหนดอะไรบางอย่างเอาไว้แหละบางคนที่ว่าที่กำหนดก็คือตัวเราที่กำหนดผลลัพธ์ของการกระทำของเรารถเป็นไรครับรถหม้อน้ำรั่วครับถ้าเราเลือกเดินไปทางซ้ายเราก็ต้องเจอของที่วางอยู่ทางซ้ายไงตายแล้วพี่เปิดแอร์ไม่ได้อีกประมาณ7 ชั่วโมงถ้าเราเลือกเดินไปทางขวาเราต้องเจอของที่วางอยู่ทางขวาผมเลือกเองว่าผมจะเดินซ้ายหรือผมจะเดินขวาแต่ผมไม่สามารถกำหนดได้ว่าถ้าผมจะเดินไปทางซ้ายผมขอเจอของที่ตั้งอยู่ทางขวามันเป็นไปไม่ได้เพราะงั้นการเลือกนั้นเหตุและผลย่อมสัมพันธ์กันไม่ได้แนะนำให้ต้องเชื่อแบบนี้แต่การเชื่อแบบนี้ทำให้ผมรู้สึกสบายใจว่าทุกอย่างมันเป็นเหตุเป็นผลของสิ่งที่เราสร้างขึ้นแล้วเรากำลังรับผลของสิ่งที่เราสร้างขึ้นทั้งนั้นเชื่อไสยศาสตร์ไหมครับบอกว่าวงดนตรีวงหนึ่งจะอยู่รอดได้อยู่รอดไม่ได้ขึ้นอยู่กับศรัทธาคุณไม่ได้เชื่อใช่ไหมว่าเราสามารถกำหนดโชคชะตาตัวเองได้โอเคก็มีสิทธิ์จะคิดนะครับแต่ถ้าพูดอย่างนี้ผมว่าเรา2 คนไม่ได้เหมือนกันอย่างที่เราคิดแล้วหรอก